เหมือนเดิมค่ะตามสเต็ปนะคะแป้งน้ำเกลือลองดูว่าวันนี้จะทำอะไรให้กินน้ำค่ะน้ำก๊อกนี่แหละค่ะอุณหภูมิห้องนะคะครึ่งถ้วยตวงเกลือจ้าครึ่งช้อนชาใส่ไปนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ1ถ้วยตวงใส่พริกป่นลงไปนิดนึงค่ะไอ้พวกเนี้ยนะมันคือออปชั่นเสริมนะอย่าไปไอ้นี่กันนะคะอย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมคุณมีนาพูดว่าแค่แป้งน้ำเกลือแต่จริงๆเราก็ใส่อะไรอีกตั้งเยอะแยะคือไม่ต้องใส่ก็ได้ไงตัวเนี้ยไอ้ตัวพวกพริกไทยนะคะใส่ไปนิดนึงแล้วก็ตัวพริกป่นใส่ไปนิดนึงเนี่ยมันคือออปชั่นเสริมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะบอกเลยนะคะใช้พาสเล่ค่ะพาสเล่ใบไม่หยิกหรือใครจะใช้มีใบหยิกก็ใช้ใบหยิกใครมีต้นหอมเขียวใช้ต้นหอมนะคะใครมีผักชีใช้ผักชีนะลืมติดอ่างเสร็จแล้วเอาง่ายๆเลยจะง่ายไปไหนเนี่ยแป้งมันยังนิ่มเกินนะคะเราจะใส่แป้งอีก1 ช้อนโต๊ะเนี่ยถึงได้บอกแป้งน้ำเกลือเสร็จแล้วนวดเลยค่ะนวดให้แป้งเขาเข้ากันค่ะถ้าแป้งเขานุ่มเกินเราเติมแป้งไปค่ะเติมได้ค่ะไม่เป็นไรถ้านวดแล้วแป้งเขาแข็งเกินนะคะเราจะพักแป้งเอาไว้ค่ะหาอะไรคุมไว้แล้วพักแป้งไว้ประมาณ10 นาทีก็เสร็จแล้วแป้งเขาจะนุ่มลงแป้งเขาจะคลายตัวลงเขาจะนุ่มลงเท่านั้นเองนี่ไงเห็นไหมเนี่ยมันก็ยังเหลวไปซึ่งมีนายังไม่พอใจมีนาจะใส่เพิ่มอีก1 ช้อนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยน้ำนะคะหรือใครจะใช้นมก็ได้ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นของเหลวนะคะครึ่งถ้วยตวงแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปัง1 ถ้วยตวงกับอีก2 ช้อนโต๊ะจบเสร็จแล้วค่ะเนี่ยได้ออกมาแล้วเห็นไหมคุณจะเห็นว่าจะออกติดมือสักเล็กน้อยด้วยซ้ำแบ่งเป็น2 ก้อนเลยค่ะเอามืออย่าบีบป๊อปทาแป้งที่มือค่ะปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะวางลงไปเพราะวันนี้จะทำ2 ก้อนมีนาก้อน1ลูกชายก้อน1แค่นี้เองหาอะไรครอบไว้ระหว่างที่เราเตรียมไส้แค่พักแป้งไว้เท่านั้นละค่ะแต่ว่าถ้าใครเตรียมไส้แล้วไม่จำเป็นต้องพักแป้งทำได้เลยไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำไส้กันไส้คืออะไรเหมือนเดิมค่ะมีนาใส่ชีสนะคะไส้มีนาก็จะเป็นเชดดาร์ชีสนะคะหรือมอสซาเรลล่าก็ได้เดี๋ยวเอามาขูดเสร็จแล้วก็จะมีมันฝรั่งค่ะมันฝรั่งต้มสุกใครไม่ทานชีสนะคะสามารถใช้มันฝรั่งต้มสุกอย่างเดียวก็ได้อยากใส่ไส้อะไรใส่นะตัวไส้เนี่ยมันคือออปชั่นเสริมอย่างที่บอกเนี่ยค่ะชีสมันฝรั่งต้มออกมาแล้วนะคะให้สุกประมาณ 90%ดูได้ยังไงกะเอาสุกแต่ว่าไม่นิ่มเข้าใจใช่ไหมเนี่ยมันจะได้เป็นเส้นเนี่ยค่ะจะออกมาเป็นเส้นนี่โถทำเถอะง่ายตายใช้ไส้นี้อะไรนะถั่วแดงกวนไปซื้อมาค่ะไม่ต้องกวนเองเปลืองแก๊สซื้อเถอะแค่นี้เองจะใช้กี่หัวก็ได้มีนาใช้แค่2 หัวเองเนี่ยแล้วก็เอามาผสมกันตัวมันฝรั่งนะตอนไปต้มมีนาใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีรสชาติของเขาเรียบร้อยแล้วใครจะปรุงรสอะไรเพิ่มก็แล้วแต่เลยค่ะแต่ขออย่างเดียวอย่าแฉะนะคะตัวนี้ห้ามแฉะนะมามีนาไม่ดราม่านะเนี่ยมือยังเปิดอยู่เลยนะไม่ดราม่านะโรยแป้งลงไปค่ะแล้วก็กดแบบนี้ง่ายหมูหยองน้ำพริกเผาไส้แฮมชีสได้นะแฮมชีสก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะคะใส่ไปเลยเป็นแผ่นๆรีดค่ะรีดให้มีขนาดเท่ากับจานเอาแค่นี้ค่ะประมาณจานประมาณจานข้าวบ้านเรารีด2 แผ่นเลยเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมเสร็จแล้วนี่ขยำมันเข้ามาสูตรคล้ายๆกับอะไรนะจำกันได้ยังขยำมันมาค่ะขยำวางลงไปค่ะปิดมันค่ะ
คือวิธีการปิดเนี่ยมันมีหลายอย่าง จะพับครึ่งก็ได้ พับครึ่งแล้วเอาไปอบก็ได้ พับครึ่งแล้วก็เอาไปนาบกับกระทะก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันปิดเท่านั้นเองเสร็จแล้วนี่ไงแป้งน้ำเกลือจบโรยแป้งนิดนึงรีดเอาไปทอดได้นะทอดกับน้ำมันนะคะทอดกับน้ำมันก็อร่อยหรือจะไปนาบกับกระทะแบบมีนาก็ได้ขี้เกียจทอดปิดนะกระทะตั้งไฟเลยค่ะก็วางมันลงไปเลยใหญ่กว่ากระทะอีกนี่นะคะเราก็กลับด้านเลยค่ะมันยังไม่สุกหรอกแต่กลับไว้ก่อนเนี่ยกลับไปกลับมาค่ะใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางแรงนะคะงวดนี้บอกว่าสีสวยมากนะทานเนยซะหน่อยค่ะทาเนยทาไปค่ะเนยจืดเนยเค็มได้หมดนะคะมีนาใช้เนยจืดนะเพราะมีนาไม่มีเนยเค็มถ้าเขาได้อุณหภูมิที่พอเหมาะนะคะเขาจะพองขึ้นมาตัดด้านไหมคะให้เขาเหลืองทั้งสองด้านเห็นไหมคะว่าเขาเริ่มเหลืองตัวนี้นะคะมีนาค่อยๆทยอยส่งไปไทยใครยังไม่ได้นะใครยังไม่ได้รอนิดนึงมีนาทยอยส่งไปแล้วนะคะสามารถซื้อได้นะคะที่เพจนะคะหรือไม่ก็แอดไลน์มาเนาะเนี่ยเป็นไงก็ได้อยู่นะอร่อยอยู่นะแป้งน้ำเกลือเป็นไงใครไม่ชอบเนยนะคะไม่จำเป็นต้องทาเนยนะใช้แป้งโฮลวีตได้ไหมใช้ได้ค่ะแป้งโฮลวีตเนี่ยใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะกระทะไทยก็ทำได้นะเสร็จแล้วค่ะนี่ไงเรียบร้อยแล้วเราก็เช็ดค่ะเพราะว่ามันจะมีแบบคราบแป้งคราบอะไรพวกเนี้ยเนี่ยถ้ากระทะไฟแรงไปนะคะเราก็หลีไฟแผ่นมาวางกลับด้านค่ะตัวนี้ไม่กรอบนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ไปทอดแต่น้องจะมีความนุ่มและหอมเนยนะคะมันหอมอ่ะแกงมานะข้างๆนะแต่ขี้เกียจทำแกงมาค่ะข้างๆแต่ขี้เกียจทำเปิดให้ดูร้อนอร่อยนะโอ้ร้อนมาแล้วค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคลิปนี้มาเร็วไปเร็วจ้ะอร่อยไว้ร้อน